สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ No Story อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอแผ่นดินไหวในประเทศไทยตั้งแต่อยุธยาถึงรัตนโกสินทร์แผ่นดินไหวในประเทศไทยแม้จะไม่รุนแรงเท่ากับประเทศที่อยู่ในแนวรอยเลื่อนหลักของโลกแต่ในอดีตก็เคยเกิดแผ่นดินไหวหลายต่อหลายครั้งมาเริ่มกันที่เหตุแผ่นดินไหวในสมัยสุโขทัยและอยุธยาที่ระบุไว้ในพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐครั้งที่1ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2เกิดขึ้นราวเมษายนพ.ศ. 2068ถึงมีนาคมพ.ศ. 2069ครั้งนั้นเอกสารระบุไว้ว่าช้างต้นบาดเจ็บน้ำน้อยข้าวเสียทั้งหมดทั้งยังแผ่นดินไหวทั่วทุกเมืองก่อนที่ข้าวจะแพงเงินจะเฟ้อครั้งที่2ในสมัยสมเด็จพระยอดฟ้าเกิดขึ้นราวเดือนเมษายนพ.ศ. 2089ถึงมีนาคมพ.ศ. 2090ข้อมูลระบุว่าหลังจากสมเด็จพระชัยราชาธิราชสวรรคตสมเด็จพระยอดฟ้าขึ้นครองราชย์ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นช้างต้นบาดเจ็บทั้งยังแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาดครั้งที่3ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเกิดขึ้นวันพุธที่4เมษายนพ.ศ. 2127ข้อมูลระบุว่าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยกทัพไปช่วยศึกพระเจ้ากรุงหงสาวดีและแวะพักทัพเมื่อกำแพงเพชรก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นครั้งที่4ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเกิดขึ้นวันจันทร์ที่7พฤศจิกายนพ.ศ. 2131ระบุว่าในช่วงนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวไม่ได้อธิบายถึงภาพหรือเหตุการณ์ในครั้งนั้นครั้งที่5ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเกิดขึ้นวันศุกร์ที่26มกราคมพ.ศ. 2133ระบุเอาไว้ว่าช่วงนั้นข้าวยากหมากแพงและเกิดเหตุแผ่นดินไหวมาต่อกันที่สมัยรัตนโกสินทร์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเยอะมากทั้งหนักและเบา100 ปีที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวมากกว่า200ครั้งควรจะคัดมาเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กระทบกับกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ 1. วันที่23พฤษภาคมพ.ศ. 2455เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.9 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่เมืองมานาเลประเทศเมียนมารู้สึกได้ถึงกรุงเทพประมาณ 3-4 วินาที2. วันที่5พฤษภาคมพ.ศ. 2473เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.3 บริเวณเมืองพักโคประเทศเมียนมารู้สึกได้ในภาคเหนือและภาคกลางของประเทศไทยรวมถึงกรุงเทพอยุธยาจันทบุรีพิษณุโลกราชบุรีนครชัยศรีและปราจีนบุรีเหตุการณ์ในช่วงนี้ได้สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างสำคัญในบริเวณย่างกุ้งและมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก3. วันที่4ธันวาคมพ.ศ. 2473เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.3 ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพะโคประเทศเมียนมาทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า500คนรู้สึกได้ที่กรุงเทพเวลาตี 2ของวันที่4ธันวาคมในจังหวัดภาคตะวันตกเฉียงเหนือรู้สึกได้ถึง3ครั้งเมื่อเวลา 23:30 นาทีเที่ยงคืนและตี 1:50ครั้งแรกและครั้งที่2นาน1นาทีครั้งที่3นานถึง3นาทีนอกจากนั้นยังรู้สึกได้ในภาคเหนือภาคกลางรวมถึงปราจีนบุรี 4. วันที่14กุมภาพันธ์พ.ศ. 2510เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.6 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อันดามันรู้สึกได้ถึงกรุงเทพ5. วันที่17กุมภาพันธ์พ.ศ. 2518เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.6 ส่วนการแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมาและที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเกิดจากรอยเลื่อนเมยอุทัยธานีรู้สึกได้ถึงภาคเหนือและภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครมีความเสียหายเล็กน้อย6. วันที่4เมษายนพ.ศ. 2526เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.6 ส่วนการแผ่นดินไหวอยู่ที่สุมาตราตอนบนรู้สึกสั่นไหวบนชั้น22ของตึกโชคชัย 7. วันที่15เมษายนพ.ศ. 2526แผ่นดินไหวขนาด 5.5 ส่วนการแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีรู้สึกแผ่นดินไหวชัดเจนในกรุงเทพ8. วันที่22เมษายนพ.ศ. 2526เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.9 ส่วนการแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเกิดจากรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รู้สึกแผ่นดินสั่นไหวตลอดภาคกลางและภาคเหนือหลายคนตื่นตระหนกสร้างความเสียหายเล็กน้อยแก่อาคารในกรุงเทพรู้สึกสั่นไหว2ครั้งเมื่อเวลา 7:37 นาทีและ 10:21 นาที 9. วันที่14มิถุนายนพ.ศ. 2526เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.1 ส่วนการแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศจีนและเวียดนามรู้สึกสั่นไหวบนอาคารสูงในกรุงเทพ
10วันที่6สิงหาคมพศ2531เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.8 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมาและอินเดียรู้สึกสั่นไหวบนอาคารสูงในกรุงเทพมีผู้เสียชีวิตในเมียนมา3 คน11วันที่6พฤศจิกายนพศ2531เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.1 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมาและจีนคนตาย 1,000 คนและไร้ที่อยู่กว่า 27,000 คนรู้สึกสั่นไหวที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่และอาคารสูงในกรุงเทพ12วันที่15พฤศจิกายนพศ2533เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.1 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่สุมาตราตอนเหนือรู้สึกสั่นไหวที่จังหวัดภูเก็ตสงขลาและอาคารสูงในกรุงเทพ13วันที่5มกราคมพศ2534เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.2 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมารู้สึกสั่นไหวบริเวณภาคเหนือ14วันที่1เมษายนพศ2534เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.5 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมารู้สึกสั่นไหวได้ทั่วไปบนอาคารสูงในกรุงเทพ15วันที่12มิถุนายนพศ2534เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.0 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อันดามันรู้สึกสั่นไหวบนอาคารสูงบางแห่งในกรุงเทพ16วันที่15มิถุนายนพศ2535เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 5.7 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมารู้สึกสั่นไหวบนอาคารสูงในกรุงเทพ17วันที่28ตุลาคมพศ2535เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.0 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมารู้สึกสั่นไหวที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและบนอาคารสูงในกรุงเทพ18วันที่11กันยายนพศ2537เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.1 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอแม่สรวยอำเภอพานจังหวัดเชียงรายรู้สึกได้ที่จังหวัดเชียงรายมีความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างใกล้ศูนย์กลางเช่นโรงพยาบาลพานวัดและโรงเรียนเป็นจำนวนมากหลายแห่ง19วันที่12กรกฎาคมพศ2538เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.2 ส่วนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมารู้สึกได้ที่บริเวณภาคเหนือตอนบนและอาคารสูงในกรุงเทพมหานครมีความเสียหายเล็กน้อยต่ออาคารและสิ่งก่อสร้าง20วันที่9ธันวาคมพศ2538เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.1 ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอรองกวางจังหวัดแพร่รู้สึกได้ที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์และน่านเสียหายเล็กน้อยที่แพร่21วันที่11ธันวาคมพศ2538เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.2 ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่รู้สึกได้ที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนมีความเสียหายเล็กน้อยที่บริเวณใกล้ศูนย์กลางมีผู้เสียชีวิตที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่1 คนเนื่องจากมีอายุมากล้มศีรษะกระแทกพื้น22วันที่22ธันวาคมพศ2539เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.5 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่พรมแดนไทยลาวรู้สึกได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และมีความเสียหายเล็กน้อยที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย23วันที่2กุมภาพันธ์พศ2540เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.0 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอสอนจังหวัดแพร่รู้สึกได้ที่อำเภอสอนจังหวัดแพร่24วันที่13กรกฎาคมพศ2541ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เวลา 9:20 น.แผ่นดินไหวขนาด 4.1 และเวลา 12:56 น.แผ่นดินไหวขนาด 3.5รู้สึกได้ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย25วันที่29พฤษภาคมพศ2543เกิดแผ่นดินไหวขนาด 3.8 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่รู้สึกได้ที่อำเภอเมืองอำเภอสันกำแพงและอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มีความเสียหายเล็กน้อยบริเวณใกล้ศูนย์กลาง26วันที่11พฤศจิกายนพศ2544เกิดแผ่นดินไหวขนาด 3.7 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่จังหวัดเชียงรายรู้สึกได้ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย27วันที่2กรกฎาคมพศ2545เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.7 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายรู้สึกได้ที่อำเภอเชียงแสนอำเภอเมืองอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาและอำเภอเมืองจังหวัดน่านมีความเสียหายเล็กน้อยบริเวณอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของ
28 วันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2545 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.3 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกได้ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ 29 วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2546 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.0 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่บริเวณเกาะสุมาตรา รู้สึกได้บนอาคารสูงในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร รวมทั้งหลายจังหวัดในภาคใต้ 30 วันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2546 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.7 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมา รู้สึกได้ที่อำเภอเมืองและอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และอาคารสูงบางแห่งของกรุงเทพ 31 วันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2547 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 3.4 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย รู้สึกสั่นสะเทือนได้ที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย 32 วันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2547 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.8 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ทะเลอันดามัน รู้สึกสั่นสะเทือนได้บนอาคารสูงของกรุงเทพ 33 วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.0 ส่วนการแผ่นดินไหวอยู่ที่นอกชายฝั่งเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย แม้ศูนย์กลางจะอยู่นอกประเทศไทย แต่ก็รู้สึกสั่นสะเทือนได้เกือบทุกจังหวัดในภาคใต้ รวมถึงอาคารสูงหลายแห่งในกรุงเทพ และเกิดคลื่นสึนามิ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประมาณการว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 227,000 คนใน 14 ประเทศ 34 วันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2548 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.1 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกสั่นสะเทือนได้บนอาคารสูงจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน 35 วันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2548 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.1 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย รู้สึกสั่นสะเทือนได้ที่อำเภอเมืองและอำเภอเถิงจังหวัดเชียงราย 36 วันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2548 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 3.9 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่จังหวัดเชียงราย รู้สึกสั่นสะเทือนที่อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย 37 วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2550 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.1 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศลาว ใกล้จังหวัดเชียงราย รู้สึกสั่นสะเทือนได้หลายจังหวัดในภาคเหนือและอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร 38 วันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2550 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.5 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมา รู้สึกสั่นสะเทือนได้ที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร 39 วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2550 เวลา 18:10 นาที เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.4 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ตอนใต้ของสุมาตรา รู้สึกสั่นสะเทือนได้บนอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร 40 วันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2550 เวลา 10:35 นาที เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.1 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ตอนใต้ของสุมาตรา รู้สึกสั่นสะเทือนได้บนอาคารสูงบางแห่งในกรุงเทพ 41 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.5 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ตอนเหนือเกาะสุมาตรา รู้สึกสั่นไหวบนตึกสูงในกรุงเทพและจังหวัดภูเก็ต 42 วันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2551 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.8 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่มณฑลเสฉวนประเทศจีน รู้สึกสั่นไหวบนตึกสูงในกรุงเทพหลายแห่ง ประเทศจีนมีผู้เสียชีวิตประมาณ 20,000 คน 43 วันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2551 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.7 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่พรมแดนจีนเมียนมา รู้สึกสั่นไหวบนอาคารสูงของกรุงเทพหลายแห่ง 44 วันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2551 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.5 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมา รู้สึกสั่นไหวบนอาคารสูงของกรุงเทพ 45 วันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2552 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.9 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่สุมาตราตอนบน รู้สึกสั่นสะเทือนบนอาคารสูงของกรุงเทพมหานคร 46 วันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2553 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.6 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ตอนเหนือเกาะสุมาตรา รู้สึกได้ที่อาคารสูงกรุงเทพหลายแห่ง
47 วันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.3 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ตอนเหนือเกาะสุมาตรา รู้สึกสั่นไหวที่อาคารสูง จังหวัดภูเก็ต พังงา สุราษฎร์ธานี สงขลา และกรุงเทพมหานคร 48 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2554 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.8 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่พรมแดนเมียนมาอินเดีย 49 วันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2554 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศเมียนมาใกล้กับจังหวัดเชียงราย รู้สึกได้ในภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ และอาคารสูงในกรุงเทพมหานครหลายแห่ง และมีความเสียหายที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มีผู้เสียชีวิต 1 คน 50 วันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย เป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดที่มีศูนย์กลางอยู่ในประเทศไทย แรงสั่นสะเทือนทำให้อาคาร บ้านเรือน วัด โรงเรียน และโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก 51 และล่าสุดวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2568 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.2 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่เมืองมานาเลประเทศเมียนมาบนลอยเลื่อนสกายผลกระทบทำให้รู้สึกสั่นไหวในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยบริเวณภาคเหนือภาคกลางและกรุงเทพมหานครเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวที่รุนแรงและส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคลิปนี้กวางได้รวบรวมแผ่นดินไหวในประเทศไทยตั้งแต่อยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ไม่ทุกคนได้ติดตามรับชมกันถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกวางต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ